บนโซเชียลแชร์ว่าสาเหตุของไส้ติ่งอักเสบเกิดจากเศษอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปหมักหมมและอุดตันอยู่ในไส้ติ่งจนอักเสบชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับไส้ติ่งอักเสบเกิดจากเศษอาหารที่เรากินเข้าไปอุดตันจริงไหมครับก็ถือว่าอาจจะไม่ใช่เช่นนั้นโดยตรงนะครับคือปกติอาหารที่เรารับประทานเข้าไปทางปากครับมันจะไปผ่านกระบวนการย่อยภายในลำไส้เล็กแล้วก็กลายไปเป็นกากอุจจาระอยู่ในลำไส้ใหญ่ซึ่งตำแหน่งของไส้ติ่งเนี่ยมันอยู่ตรงลำไส้ใหญ่ส่วนต้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเข้าไปอุดไส้ติ่งก็จะเป็นกากอุจจาระที่เหลือจากการย่อยอาหารแล้วไม่ใช่ตัวอาหารโดยตรงครับอาหารที่เรากินไม่ได้เข้าไปในไส้ติ่งเหรอครับใช่ครับคือลำไส้ใหญ่เป็นลักษณะรูปตัวยูคว่ำก็จะเริ่มที่ทางด้านขวาล่างของช่องท้องตรงไส้ติ่งเนี่ยจะอยู่ตรงส่วนต้นเลยก็อยู่ที่ขวาล่างก็คือลำไส้ส่วนฟีกัมโดยปกติแล้วอาหารก็จะผ่านอยู่ในลำไส้ครับไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนกลางแล้วก็ส่วนปลายแล้วก็ขับถ่ายออกมาในที่สุดโดยธรรมชาติแล้วจะไม่ได้มีอาหารผ่านเข้าไปอยู่ในไส้ติ่งสิ่งที่มักอุดตันไส้ติ่งก็เป็นกากอุจจาระครับกากอุจจาระเข้าไปอุดตันได้ยังไงครับอุจจาระในช่วงที่ผ่านไส้ติ่งเนี่ยจะเป็นอุจจาระที่ยังเหลวๆอยู่ก็มีโอกาสที่จะเข้าไปได้แต่ว่าเนื่องจากขนาดของไส้ติ่งมันเป็นขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็ตัวลำไส้ใหญ่เนี่ยมันก็จะบีบผ่านไปที่ลำไส้ส่วนอื่นทางของกากอุจจาระครับมันก็จะถูกบีบออกไปอีกทางหนึ่งไม่ได้มีการทิศทางการบีบเข้าสู่ไส้ติ่งนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เศษอุจจาระจะเข้าไปอุดตันเนี่ยคิดว่าเป็นโดยบังเอิญแล้วก็พบได้น้อยมากๆแล้วที่เขาบอกว่าเมล็ดพืชเล็กๆอย่างเมล็ดฝรั่งอาจจะหลุดเข้าไปในไส้ติ่งได้ล่ะครับส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่เช่นนั้นครับการกินเมล็ดผลไม้เล็กๆต่างๆซึ่งเราคิดว่ามันพอดีกับรูของไส้ติ่งเนี่ยจริงๆมันไม่ได้จะไหลเข้าไปอุดไส้ติ่งได้ง่ายขนาดนั้นถ้าอย่างนั้นอะไรบ้างครับที่ทำให้ไส้ติ่งอักเสบสาเหตุของไส้ติ่งอักเสบจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทราบแน่ชัดก็เชื่อว่าเป็นการอุดตันของเศษหรือว่ากากอุจจาระหรือว่าอาจจะเกิดจากการอักเสบของตัวไส้ติ่งเองจากเชื้อโรคต่างๆเช่นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสหรือแม้แต่กลุ่มพวกเนื้องอกเช่นมะเร็งลำไส้ก็เชื่อว่าเป็นสาเหตุของไส้ติ่งอักเสบได้ครับแล้วมีวิธีป้องกันไหมครับวิธีป้องกันคิดว่าไม่มีเลยครับการเกิดเนี่ยเรายังไม่ทราบกลไกแน่ชัดแล้วก็ไม่สามารถทำนายได้ว่าจะเกิดในคนกลุ่มไหนหรือเกิดเมื่อไหร่จริงๆไส้ติ่งอักเสบนี่ก็เป็นได้ทุกเพศทุกวัยแล้วเราก็เชื่อว่ามักจะเกิดในคนที่ภูมิคุ้มกันยังแข็งแรงก็คือเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันยังไวต่อการอักเสบครับพวกนี้ก็เวลามีการอักเสบเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองมันจะบวมก็ทำให้เกิดการอุดตันได้ง่ายดังนั้นคุณหมอจึงแนะนำวิธีสังเกตอาการของไส้ติ่งอักเสบดังนี้ครับถ้ามันมีการอักเสบเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการปวดท้องรอบสะดือก่อนช่วงที่มันอักเสบอุดตันแล้วก็ช่วงที่มันอักเสบมากขึ้นอาการปวดก็จะย้ายมาทางด้านขวาล่างแล้วก็อาการนั้นมันไม่หายไปอาการมันปวดรุนแรงมากขึ้นแบบนี้ครับก็ควรที่จะรีบมาพบแพทย์แต่สรุปแล้วที่แชร์ว่าไส้ติ่งอักเสบเกิดจากเศษอาหารเข้าไปอุดตันนี่เป็นยังไงครับไม่จริงครับก็คือตัวเมล็ดพืชเช่นเมล็ดฝรั่งหรือว่าเศษอาหารเนี่ยไม่ได้วิ่งไปอุดตันที่ไส้ติ่งโดยตรงครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของกากอุจจาระที่ผ่านกระบวนการย่อยแล้วก็เข้าไปอุดตันโดยบังเอิญซึ่งโอกาสเกิดเช่นนั้นก็ไม่มากครับโรคภัยใดๆหากรู้สาเหตุและรู้อาการอย่างเข้าใจก็จะช่วยให้ระวังและรักษาอย่างถูกทางนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์